นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ reaction นะครับวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับการ react ซีรีส์เรื่อง Summer Night นะฮะ EP ที่ 5 แล้วนะครับผมนะเรื่องราวตอนนี้เป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้วลูนนะครับผมกับ Star ดูสิว่าเป็นแฟนกันต้องเก็บความลับเอาไว้ในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนจะเป็นอย่างไรนะครับผมความลับนี้มันจะแตกไหมเดี๋ยวมาดูกันใน EP นี้แต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับผมทาง GMTV ที่อนุญาต reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ Summer Night ครับผม EP ที่ 5 ครับไปเลยคุณมากนะพี่ถ้าวันนี้ผมไม่ได้พี่อะแย่เลยอาจารย์ของพี่วันนี้เราสตาร์นะเราเซล่านะเราเป็นเพื่อนร้องไห้กันแล้วก็เป็นเพื่อนเที่ยวให้ได้เหมือนกันเพื่อนเหรอเดี๋ยวฉันจะนั่งรอเป็นเพื่อนแกโอเคปะรางวัลสำหรับผู้ชนะรับเป็นตุ๊กตาหาดคอหักได้เลยค่ะอยากได้อ่ะสนใจครับกูเริ่มสงสัยแล้วนะที่มึงกันกูจากสตาร์นักหนาหรือว่ามึงชอบไปทำอะไรกันมาเราชอบสตาร์นะเราเป็นคนที่ชอบอยู่แล้วอ่ะมึงเก่งนะเว้ยคือกล้าที่จะพูดความรู้สึกตัวเองออกมาไม่เหมือนกูอย่าบอกนะว่ามึงก็เป็นนักกีฬานี่มันเหนื่อยจริงเลยอ่ะปิดเทอมแล้วต้องมาซ้อมอีกจริงตาลายเหมือนอ่ะเฮ้ยไอวี่นี่รู้ใจเราไปทุกเรื่องเลยอ่ะขอบคุณนะซ้อมเสร็จยังเป็นไงบ้างเสร็จแล้วหิวมากงั้นเดี๋ยวไปกินมาล่ากันรอหน้าโรงเรียนนะกินกัน2 คนไม่ชวนเพื่อนเลยไม่ชวนเพื่อนเลยสตาร์แกจำหนังที่แกบอกว่าแกอยากดูได้ปะตอนนี้มันเข้าโรงแล้วนะไปดูกันไหมวันนี้เหรอพอดีเรามีนัดแล้วอ่ะอีกแล้วเหรอกับใครทำไมช่วงนี้มีนัดบ่อยจังกับใครอ่ะก็ไม่บ่อยนะบ่อยไว้เราไปดูกันวันอื่นได้ไหมอ่ะได้ดิบ่อยแน่นอนค่ะเขาถึงจับได้ขนาดนี้งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะบ๊ายบาย
ไปเร็วหมาล่ารออยู่ค่ะอุ้ยซื้อมาแล้วด้วย มีเป็น memory box เลย ตั้งแต่เริ่มรู้จักกับสตาร์ไม่รู้เลยว่าเราจะผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะขนาดนี้ รู้ตัวอีกทีสตาร์ก็เป็นเพื่อนคนเดียวที่สนิทมากที่สุดและคงเป็นได้แค่เพื่อนสนิทตลอดไปอ่ะ เขียนให้เราบ้าง ไม่ต้องเขียนก็ได้มั้งยังไงพวกเราอะก็ตอบม .4 ที่เดียวกันอยู่แล้วนี่ ไม่ได้ EP นี้เราเรื่องไอวี นี่เป็นความทรงจำชีวิตต้นๆเลยนะ เขียนให้หน่อย ฉันไม่รู้ว่าจะเขียนอะไรอะดิ อะไรก็ได้ ที่แกอยากบอกเราอะ เราจะเก็บเสื้อตัวนี้ไว้ให้ดีเลย เพราะว่ามีแต่คนพิเศษเขียนให้ ใครบ้างอะ ก็มีทั้งมาสเตอร์แม็กมิสทอยเอแคร์นานะ แล้วก็คนที่เขียนให้ตอนเนี้ยพิเศษสุดๆขาดอีกแค่คนเดียวก็คือแฟน เพราะว่าไม่มี งั้นฉันไปเทนปะล่ะ จะเป็นได้ไงนึกภาพไม่ออกเลยอะมีแกเป็นเพื่อนแหละ โอ้ ดี ย ที่สุดแล้ว มันไม่มีหวังมาตั้งนานแล้วอะนี่จะลบ ไหน ยังไง บอกไม่ เนี่ รู้ ย จะเขียนอะไรให้ไง นี่เขียนให้เรายาวกว่าที่เราเขียนให้เอวี่อีกแล้วเนี่ย เสร็จละ ขอบคุณนะ อันนี้เรากินเยอะมากเลยอะร้านนี้อร่อยมากเลยเนาะนี่ถ้าไอวี่มานะ ไอวี่ต้องชอบมากแน่ งั้นวันหลังสตาร์ก็พาไอวี่ไปกินสิ ๆถ้างั้นไอวี่น่าจะสงสัยอะว่าเคยมากินกับใคร สตาร์ยังไม่ได้บอกไอวี่เรื่องเราหรอ อืมยังไม่ได้บอกอ่ะนี่เรากับไอวี่แทบไม่มีความลับอะไรต่อกันเลยนะ แต่กับเรื่องนี้ เรากลัวไอวี่เสียใจอ่ะ เสียใจ รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าไอวี่ชอบอะ เพราะเรารู้ว่าไอวี่ อ๋อ ส่งเห็นเสื้อ สตาร์ งงไม่หลับเหรอ คือฉันมีอะไรจะบอกอะคือ ไอวี่
เราก็มีเรื่องจะบอกเหมือนกันรู้ไหมไอวิเป็นเพื่อนคนเดียวที่เราอยู่ด้วยแล้วสบายใจมากๆเลยนะห้ามเลิกเป็นเพื่อนกันนะ เพลงแค่ไหนแค่นั้นต้องขึ้นละ พูดอะไรเนี่ยไม่ชินเลยแต่ก็จริงมีสตาร์เป็นเพื่อนอะดีที่สุดหรอกไม่เป็นได้แค่นั้นความรักโยงใยเหมือนใส่ไฟกรุงเทพฮะ ไอวิชอบสตาร์เหรอ แต่เราก็ทำเป็นไม่รู้มาตลอดนะ ไม่รู้จะพูดยังไงดีอะเราไม่อยากให้เอวี่อึดอัดเราก็ไม่อยากให้เอวี่เสียใจอะรูนโอเคไหมอะถ้าเรายังไม่อยากบอกเรื่องของเรากับไอวี่อะ โอเคพอเข้าใจนะ เราเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะบอกกับไว้ยังไงนะเราเองก็ไม่ได้อยากให้ไว้เสียใจเหมือนกัน ฉันบอกแล้วมันลงตัวมากเลย เธอคู่กับไวนี่คู่กับไอวี่จบ จริงๆวันนั้นที่ลงมาจากดาดฟ้าเราตั้งใจจะบอกไว้เหมือนกันนะแต่ว่าไว้เรามีเรื่องจะบอกอะกูมีเรื่องจะบอกมึงเหมือนกันมึงจำที่กูบอกว่ากูจะเป็นเพื่อนจริงๆให้สตาร์ได้ปะวันเนี้ยไม่กูรู้เลยว่าโคตรเป็นห่วงเขาเลยวะแม้ว่าสตาร์จะเป็นให้กูได้แค่เพื่อนแต่กูยังชอบเขาอยู่ดีวะ โอ้ยสตาร์เธอมันสวยอ่ะ ผมต้องให้เวลากูอีกนานเลยวะกว่ากูจะลืมเขาลง เธอเป็นสตาร์สมชื่อจริง แล้วเมื่อกี้มึงจะบอกเลยนะไม่มีอะไรแล้วอะไรวะนั่นแหละ แต่ก็อย่างที่ว่านะมึง น้ำหยดลงถึงทุกวันน่ะกินแล้วก็ก่อน เดี๋ยวกูอ่ะจะลองเป็นน้ำที่หยดใส่ดวงดาวดวงนี้ดู ๆ โอ้ยตายไม่หมดหวังด้วยสู้ต่อด้วยอ่ะ งั้นเราเก็บเรื่องของเราไว้เป็นความลับก่อนดีไหม รอให้ทุกคนพร้อมกว่านี้เราค่อยบอก อย่างน้อยให้พ้นปิดเทอมนี้ไปก่อน งั้นนี่ก็เป็นความลับในคืนฤดูร้อนของเราอะสิ สมชื่อเรื่องเลยจ้ะ ก็มันเป็นความลับระหว่างดวงดาวกับพระจันทร์ไง ถ้ารักก็คือรักไม่ต้องมามัวตั้งคำถามไม่ต้องลังเลรอแค่ฟังในใจบอกจับมือกันไว้แล้วใช้หัวใจก็พอ ไม่ชินเหมือนกันเนาะเห็นภูวินกับแบบว่า เป็นฟิลของพระเอกชายหญิงอย่างเงี้ย มันก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ทั้งหมด
ผมลืมเอาตังค์ทอนมาอีกแล้วอ่ะพี่ ผมจ่ายแทนด้วยอย่างอื่นได้ปะ อุ้ย อะไรของกูเนี่ย Stupefy เชี่ยขนาดสะกดนิ่งใช้มึงได้จริงเฉยเลยวะฮะ อะไรนะ หล่อมาก อ่ะโต๊ะสอง บัลเลอร์เบียร์มาเสิร์ฟแล้วครับ เฮซิไนด้าเพียง ทานให้ก่อนนะครับ เขาสั่งน้ำไว้ให้แล้วนะ รีบมาเลย เพราะเขาหิวมาก จะถึงแล้วครับ มันไม่เป็นความลับแล้วสิ ฉันว่าถ้ามาคาเฟ่เนี่ย สตาร์ ชิป ไซล่า ชิป สวัสดี สตาร์มาคนเดียวเหรอ งั้นเดี๋ยวเรานั่งด้วยนะ อุ้ย ได้สิ เปลี่ยนร้านทำไม ทำไมสั่ง2 แก้วอะชอบกินเหรอ เซล่า อ้าวรุนนี่นัดกันมาเหรอ ใช่ วันนี้ปิดเทอมเหงาๆก็เลยนัดกันออกมา เนี่ยว่าจะชวนเพื่อนคนอื่นมาด้วย ไว้นี่สายตลอดเลย แล้วนี่ปิดเทอมกันแล้วเหรอ งั้นไปสวนน้ำกันไหม ของบ้านเราเอง โอ้โห รวยมากอีกต่างหาก ไม่ต้องเกรงใจนะ เราไม่เคยไปสวนน้ำกับเพื่อนเลยอะอยากลองสักครั้งหนึ่งงั้นถ้าสตาร์ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะ ต้องสะดวกอะแหละ แบบเนี้ย สะดวกสิ ก็เดี๋ยวไปด้วยกันหมดนี้แหละ เนาะ งั้นชวนเพื่อนไปกันหมดเลยนะ หลายๆคนน่าจะสนุกดี เดี๋ยวเราโทรบอกฟ้าตอนนี้เลย ส่วนน้ำเหรอ พอดีเรากับดูนบังเอิญเจอเซล่าที่คาเฟ่อะเซล่าก็เลยชวนดูนเลยว่าจะชวนไว้กับจีเวลไปด้วยนะ ไอวี่ไปด้วยกันไหม ไปดิ แกไปเนี่ยฉันก็ต้องไป ฉันไม่ปล่อยให้แกไปกับผู้ชายพวกนั้นคนเดียวหรอกเรานี่แกกับลูนไปคาเฟ่มาด้วยกันเหรอ อุ๊ย โดนหลอกถามแล้วล่ะ แค่บังเอิญเจอกันอะ จริงอะ จริง จริง ๆ ไม่จริงเลย จริง เชียร์ก็ได้ แล้วแกกับคนนั้นเป็นไงบ้างอะ ๆ คนไหนอ๋อ ก็คนที่ทำให้แกร้องไห้วันนั้นไง อ๋อ ก็ไม่ยังไงอะ เค ฉันก็แค่อยากรู้เฉยๆว่าคนนั้นเนี่ยจะมาดูแลแกแทนฉันได้หรือเปล่า ไอวี่ ถ้ามันดูแลแกไม่ได้เนี่ย ฉันไม่ปล่อยไว้แน่ แล้วถ้ามันทำให้แกเสียใจเนี่ย คอยดู ขอบคุณนะ นี่มึงมาทำอะไรอะปิดเทอมอะ กูมาเอาของอะดิมึงมาทำอะไรอะ อ๋อ กูมาเอาของเหมือนกันอะแล้วเห็นห้องมันรกมีอะไรให้คิดนิดหน่อย ก็เลยมาจัด อืม
กูเพิ่งสังเกตเหมือนกันนะเนี่ยว่าเก้าอี้แต่ละตัวนี้ก็บ่งบอกตัวตนของเจ้าของเหมือนกันนะ เพ้ออะไรเนี่ย เอาไปกวาดเลยไป การทำความสะอาดบ้านน่ะทำให้จิตใจสงบไม่คิดมากเลย กูไปคิดมากมึงตอนไหนเนี่ยฮะอยู่ๆมันก็เอาไม้มาใส่มือกูเนี่ย ไอ้วิกูไม่เคยทำจริงจังเลยอะมึงโกรธป่ะที่กูบอกชอบสตาร์แบบนั้นอะ กูจะโกรธมึงทำไม แล้วทำไมมึงถึงกล้าบอกวะ กูก็คง คิดว่ากูมีโอกาสมึง คนอกหักสองคนมันอยู่ด้วยกันเนาะ อย่างน้อยเนี่ยมันก็กล้าพูดความรู้สึกของตัวเองออกมานะ กูนี่ดิ ไม่กล้าพูดอะไรเลยสักอย่าง แล้วต่อให้กูจะรู้สึกยังไงเนี่ย กูก็คงไม่กล้าข้ามเส้นคำว่าเพื่อนไปแล้วล่ะ น่ารักมากเลยอ่ะเขาจะไม่ต้องปีนบันไดหยิบของสำหรับที่ให้ มึงรู้ปะตอนเด็กๆอ่ะ กูไม่กล้าอื่นนอกบ้านเว้ย อันจนลาดกางเกงหมดเลยมึง เชี่ยมึงมาบอกกูทำไมเนี่ย เอ้า คนเราอ่ะ ก็ต้องมีเรื่องที่ไม่กล้าเปล่าวะ สัตว์ แล้วตอนนั้นไม่มีใครรู้เลยเหรอ เพื่อนในห้องมึงไม่รู้เลยเหรอว่ามึงอ่ะ แบบ อะไร อ่ะ มีเว้ย เชี่ยมันต้องมีกลิ่นหน่อยแหละมึงอ่ะลาดอ่ะ มันจะสะอาดไหมเนี่ย ใช่ ห้อง เลย วันนี้เนี่ย คนหนึงกวาดคนหนึงถูฉันละงง ทุกคนห้ามเทส่วนน้ำเซล่าเสาร์นี้แล้วนะ ไปแน่ แต่เดี๋ยวกูขอฟิตหุ่นแป๊บ ไปด้วย เชี่ย จะได้เห็นไอวี่ในชุดบิกินี่ ตากูจะบอดไหมเนี่ย บอดแน่ เพราะว่ากูจะฟาดมึงเอง พอไม่รุน จริง ๆ แล้วเอาที่สตาร์ชอบเลยก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปรอข้างนอกก็ได้ ไม่เอาอยากให้รุนช่วยเลือกอ่ะ อืม พร้อมนะ 3 2 1 เธอเขาเลือกชุดว่ายน้ำให้เหรอ เธอมันจะมากเกินไปแล้วนะสตาร์ ก็ดีนะ เอาตัวนี้เลยก็ได้นะ เดี๋ยวไปจ่ายตังค์เลย โหนึกว่าจะห่วงซะอีก จริง ๆ ก็หวงแหละ แต่ว่าเอาที่สตาร์ชอบเลย งั้นขอลองอีกตัวหนึงนะ ฮะ ตัวที่5นะ เหลืออีกตั้ง3ตัว ไม่หวังให้เขาไปเซอร์ไพรส์โซนที่แบบว่าส่วนน้ำให้เขาห่วงเล่นๆเลยแต่ฉันจะแบบเลือกไปแล้วให้เขาเซอร์ไพรส์ ไอวี่ มาได้ไงอ่ะ ฉันไปกินข้าวกับหมาเราก็อยากได้ชุดว่ายน้ำใหม่พอดีเลย ก็เลยแวะมาดู บังเอิญจังเลยเนาะ เอ้า ก็มีแต่ร้านนี้แม้ที่เราชอบมาด้วยกันประจำอ่ะ จริงด้วย ไหนแกดูชุดไหนอยู่เนี่ย ก่อน ไม่เดียว ยังงงอยู่ ยังงงอยู่ แกเป็นไรอ่ะ อ๋อ จะบอกว่าชุดนี้สวยเนาะ ต
าร์ถึงมาก เราออเดอร์ดีกว่า ไปลองกัน เราว่าร้านนี้ของน้อย ไปร้านหนึ่งกันดีกว่า ไม่ต้องหรอกร้านเนี้ยของเยอะที่สุดแล้ว ไปลองกันหยิบชุดแล้วตามมา ขอลองก่อนนะ ไอพี่มาได้ไงอ่ะ โอ้ยเสียงแค่นี้เขารู้แล้วจ้า สตาร์ขอดูบ้างดิเผื่อจะซื้อคู่กันน่ะ ขอดูหน่อยเสร็จยัง นานจัง เดี๋ยวโอเค เอาไง หันหลังไป เป็นไง ดีใช่ไหมงั้นใส่ตัวนี้คู่กันนะ นี่อยู่ได้ขนาดนั้นอะไปใส่ตัวนี้แหละคู่กันไปเร็ว เดี๋ยวขึ้นไปแล้ว จ่ายเงินกันดีกว่า นี่ค่ะ โทษนะคะ เดี๋ยวเราว่าเราลองดีกว่า กดผิดไซส์อะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว ไปแล้ว อ้าวห้องว่างพอดีเลย ลองไหม โอเค ลองเลยไป แกว่าคนนั้นเขาแปลกๆป่าวะ ไม่เห็นแปลกเลย ซื้อของก็ต้องลองก่อนสิ อะไรของแกเนี่ยตลกอ่ะ เอาออกอยู่นี้เลยนะเฮ้ย มาตามแล้วว่า แกจะกลับเลยปะ เดี๋ยวกลับแล้วแหละวันนี้เข้ามาเถอะ โอเคค่ะบ๊ายบายเจอกัน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ หนูเขาแค่ลองแว่นหนูไม่ต้องสวมไอตัวสน็อกเกิลก็ได้ หนูไม่ต้องสวมกระเป๋าอากาศก็ได้หนู โอ้ยเอ็นดู ไปไหนต่อ ไปร้านนู้น ไอวีเห็นแล้ว โอ้เชี่ยนี่บ้านเซล่าทำธุรกิจกี่ตัววะเนี่ยรวยขนลุกเลยว่ะ สวัสดีทุกคน เอ้ย นี่เพื่อนในกลุ่มเราอีกคนหนึ่งนะ ชื่อไว้ เต็มที่ได้เลยนะ เล่นได้ทุกอย่างเลย เอ๊ะ สตาร์บอกว่าจะมากัน5 คนปะ แล้วอีกคนหนึ่งไปไหนอะ อ๋อ ไอจีมันมาไม่ได้แล้วอะพอดีว่ามัน นานๆจะได้โชว์หุ่นสักทีขอพอปนุนหน่อยนะลูก แล้วเอ็นฉีก เขามันเลยเป็นแผลอะโดนน้ำไม่ได้ด้วย เลยไม่ได้มา น่าสงสารอะ โอ๊ย ไม่ต้องไปสงสัยมาหรอก มันเนี่ยทำตัวเองทั้งนั้น ไปเล่นน้ำกันเถอะ ไปเร็วไป มาเราถือของให้ อ๋อ ไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวกูถือเอง ขอบคุณนะไอวี่ มึง
มึงคิดว่ามึงจะดูแลสตาร์ได้จริงๆเหรอ คำถามลองเชิง ขอต้องการ เฮ้ยมึงลงไม่ได้ ทำไม ขาไม่ถึงเดี๋ยวจม เพิ่งเห็นหุ่นดังตอนนี้เนาะหุ่นดีกว่าตอนแบบแรกๆเยอะเลย แบบตอนแรกผอมๆตอนนี้บอกว่าแบบมีกล้ามมีปีกแล้วภูวินด้วย ไม่เป็นไรมากหรอกเดี๋ยวล้างน้ำก็น่าจะหายอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราพาไปห้องน้ำนะ ห้องน้ำผู้หญิง ตามมาทำไม แต่ภูวินก็ยังไม่กล้าโชว์หุ่นนะ สักที ใช้น้ำเกลือล้างน่าจะดีกว่า งั้นเดี๋ยวฉันไปหยิบน้ำเกลือให้ เราคงเห็นได้แค่ใน LOL คอนเสิร์ต จริงๆ เราทำเองก็ได้นะเซร่า ไม่เป็นไรเลย ให้เราทำให้นะ เซร่ามือเบาจัง จริงเหรอ จริงๆ มีคนมือเบากว่าเราอีกนะ สตาร์รู้ไหมลูนอะมือเบามาก ตอนเด็กๆ ถ้าเราเป็นแผลอะลูนจะทำให้ตลอดเลย ถ้าลูนเป็นคนทำเราจะไม่กลัวเจ็บเลย เหรอ ไม่เคยรู้เลยอะ ลูนอะถึงจะดูนิ่งๆแบบนั้น แต่จริงๆ เป็นคนใจดีมากเลยนะ ใช่ไหมรูนอาจจะ ส แซ่บ ตา ขึ้น ร์เชื่อไหม ตอนเด็กๆอะเรากับลูนเคยสัญญากันไว้ว่า ตอนโตขึ้นเราจะแต่งงานกัน บอกทำไมก่อนเซรา เหรอ เขาไม่ได้คิดนะว่าสตาร์จะคบกับรูนเขาก็บอก สงสาร แม่งเซ็งเว้ย ชาพีชเพิ่มบุกคริสตัลเพลค่ะคุณหนู โอ้ ขอบคุณครับ ชื่นใจ พี่อยากได้อะไรเพิ่มไหมครับ เฮ้ย พี่กินระวังหน่อยดิหกเหลือหมดเลย คุณหนูอยากได้ของทานเล่นเพิ่มไหมคะ ไม่เป็นไรก็ได้ครับ วันนี้แม่ครัวทำก๋วยเตี๋ยวไก่ไว้ให้ค่ะ คุณหนูลองชิมดูก่อนนะคะ เดี๋ยวผมปรุงให้นะครับ พี่อ่ะกินติดหวาน มา คู่นี้มันมาว่ะ อ่ะ ลองชิมดู คุณหนูคะ จะให้ป้าปรุงให้เหมือนเดิมไหมคะ ไม่เป็นไรครับ ค่ะ เดี๋ยวผมลองปรุงเองดู จ้ะได้ ของเด็ดซอสพริกสูตรผมเองเป็นไง อร่อยจังวะป้าครับ มีอะไรคะ ผมขอซอสพริกได้ไหมครับ ได้เลยค่ะ แต่คุณหนูห้ามลุกไปไหนนะคะเมื่อกี้มีเด็กในครัวมาบอกว่ามีคนแปลกหน้ามายืนอยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวป้าจะไปดูซะหน่อยเนี่ย เดี๋ยวมานะคะ อย่าลุกไปไหนน่ะ
คนแปลกหน้าคือใคร แปลกหน้าสตาร์เป็นไงบ้าง แอนนิดเดียวเองลุยต่อได้สบาย งั้นไปกันต่อค่ะแต่ลูน เฮ้ยเซล่า สตาร์รู้ไหม เอาละ ลูนอะมือเบามาก เธอก็นะ อันนี้เห็นภาพในหัวเอง สบายอยู่ร้านปะมือเบามากนั่นเหรอ ไม่อยากกินก็บอกกันดีๆก็ได้ ก็เธอไม่ยอมบอกเป็นแฟนกันเนี่ยเห็นไหม ป้าเป็นห่วงไหม ไม่อยากหน้าห่วงยางแล้วอะ ฉันว่าเธอต้องสั่งกาแฟร้านนั้นแล้วแหละ ป้าครับเอาแล้วสรุปคนแปลกหน้าหน้าบ้านนี่ใครครับ อ๋อเด็กส่งน้ำนะคะพอดีเด็กมันลืมพกตังค์ทอนมาป้าก็เลยเข้ามาเอาโทรศัพท์เนี่ยค่ะ ขอตัวนะคะ ไม่ได้พกเงินทอน เอ้าพี่ เวลามึงมาส่งของให้ลูกค้าทำไมมึงไม่รู้จักพกเงินทอนวะ พอดีวันนี้ผมขอเขาเลิกงานก่อนอ่ะ นี่ก็มาส่งแทนพี่ที่ร้านเลยไม่ได้เอาตังค์ทอนมา นี่บ้านพี่เหรอ อืม โหมันกับบ้านในละครอะ เอาวะกลัวเล็กไปหน่อยอะ แล้วเท้าพี่โดนอะไรมา อุบัติเหตุนิดหน่อย แล้วยังจะวิ่งมาอีกนะ เป็นห่วงไหมล่ะ แล้วนี่มึงเลิกงานแล้วเหรอ อ๋อใช่ครับ พอดีวันนี้เดี๋ยวมีช่างมาซ่อมแอร์ที่ห้องอะ งั้นตอนนี้ยังพอมีเวลาว่างปะ ยังไง ช่วยปรุงกระเพาะปลาให้หน่อย สตาร์เป็นอะไรหรือเปล่า เจ็บแผลเหรอ เปล่าไม่ได้เป็นไร โอ้โหแบบเนี้ยโคตรจะมีอะไรเลย ตูนเราอาจจะงี่เง่าไปหน่อยอะแต่เราขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม อืม เมื่อกี้เซล่าบอกว่าเคยสัญญากับตูนไว้ ว่าถ้าโตขึ้น จะแต่งงานด้วยกันเหรอ อ๋อ ใช่ แต่ตอนนั้นยังเด็กอะแค่พูดกันเล่น หรอ ๆถึงเหรอ เปล่า ไม่ได้หึง ไม่ได้หึงเลยโอเคเซล่าทั้งน่ารัก ใจดีแถมจับตูนดีมากๆด้วย จนเรากลัวว่าตูนอาจจะกลับไปชอบเซล่าอีกครั้งก็ได้ สตาร์ไม่เชื่อใจเราหรอ ไม่ใช่นะ แต่เรา คืออะไร โอ้ยเรามาจูบกันใต้น้ำไม่ให้เพื่อนเห็น ไม่ใช่แค่คืนฤดูร้อนแล้วแหละความรักในใต้ทะเลลึก อืม
นานด้วย โมนทำอะไรเนี่ยคนอื่นเห็น ไม่เห็นหรอก ก็เราทำกันใต้น้ำนี่ เห็น เรา เน็ต รู้นะ ไม่ ว่า เห็ ส น ตาร์เป็น เนี่ย ของพี่เซล่าแต่ตอนนั้นเราเด็กมากจริงๆ คือ เราย้อนกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้หรอกนะ แต่ว่าตอนเนี้ยเราอยากให้สตาร์รู้ว่าเรามีแค่สตาร์คนเดียวเราไม่เคยคิดถึงคนอื่นจริง ไม่ต้องหวั่นใจไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวั่นไหว หรือถ้าไม่เชื่อจะลองอีกครั้งก็ได้นะ เฮ้ยเชื่อแล้วไม่เอาไม่เอาแล้วบอกว่าเชื่อแล้วไงไม่เลย เห็นมันเงียบๆมันอินโทรเวิร์ดแบบเนี้ยมันแซ่บอยู่นะ มันแอบร้ายอยู่นะ รูนเนี่ย นี่พี่เจ๊ผมทำอะไรเนี่ย จูบใต้น้ำไม่ขอคอนเซนต์ด้วยนะ กูต่อไอ้นี่อยู่อะต่อไม่เสร็จสักที มึงมาช่วยกูหน่อยดิ แต่ผมไม่เคยต่อเลยนะ ไม่ยากหรอกเดี๋ยวกูสอน มึงเห็นชิ้นนี้ปะ มึงหามาจากในกองเนี้ย แล้วเดี๋ยวกูจะเอา2 อันเนี้ยประกอบเข้าไป โอเค เอ้ย นี่เจอแล้ว โอเค วาง คือชิ้นเนี้ยมันอาจจะแน่นนิดนึงอะต้องกดแรงขึ้นหน่อยนะ เดี๋ยวกูกดอันนี้แล้วมึงกดอันนี้ มา เรา2 คนต้องยัดพร้อมกัน 1 2 3แน่นนะวะพี่ ยังกดดิก น่าจะชนกันอยู่แล้วลูก น่าจะชนกันอยู่แล้วลูก แน่นว่ะ มา มาเอาเสียงด้วยอ่ะ ยัดกันด้วยอ่ะ มีเสียงคำว่ายัดด้วยอ่ะ รู้ปะเนี่ยพี่ เข้ายากจัง มันก็มีอยู่รูเดียวนี่แหละมึงดันเข้าไป เข้าแล้ว เข้าแล้วออกไม่ได้นะ หัวใจดวงเนี้ยมันตกหลุม พี่ก็หาทำอะไรยากๆเหมือนกันเนาะทำไมพี่ไม่ซื้อสำเร็จหรือว่าจ้างคนต่อไปเลยอะระดับพี่จ่ายได้สบายๆหรอปะ แล้วมันจะไปสนุกแล้ววะแต่ถ้ากูจ้างอะมันก็คงไม่มีค่าสำหรับกูอะกล่องเนี้ยมันเป็นเหมือนกล่องเก็บความทรงจำเว้ยเพราะเวลาผ่านไปอะกูจำได้ว่าทุกชิ้นอะกูต่อช่วงไหนบ้างของชีวิตจำได้ทั้งความรู้สึก และคนที่กูต่อด้วย งั้น มันมีเหตุผล ชิ้นนี้ก็ทำให้พี่คิดถึงผมมาดิ อันนั้นเคลมตัวเองเก่ง ไม่รู้อะแต่มึงเห็นปะว่ากูไม่ได้ใช้แต่เงินปะวะ จ้า กูพยายามเฉพาะกับสิ่งที่กูชอบนั่นแหละ เข้าใจ รับได้ โอ้แล้วมึงไม่รีบไปซ่อมแอร์หรอ อ๋อ ผมเลื่อนนัดเขาไปแล้วอะคืนนี้ผมนอนพัดลมก็ได้ อากาศมันก็ไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้น โหรอได้ตายห่ารีบโทรบอกช่างเลยให้เขามาซ่อมแอร์มึงอะ ถ้าผมกลับอะผมก็ไม่ได้อยู่ในประสาทเนี้ยดิ เขาเป็นพ่อมดด้วยไง คำว่าปราสาทหมายถึงบ้านของเขานะ ปราสาทที่ใหญ่โตขนาดนี้ แถวอยู่บ้านพี่อะได้ตากแอร์ฟรีด้วย นอนนี้เลยปะล่ะคืนเนี้ยขาเจ็บไม่ได้ไปเล่นน้ำก็ดีอยู่นะเอาดี โทษนะครับ ๆเอาละ มาคนเดียวเหรอครับ
แกงก้านใหญ่ไหมอีก ข แล้ อ ว นั่งด้วยนะครับ อะไร ไอ้จะเข้าไปช่วยไง รอดูก่อน หลบดิ ขอเก็บบอลหน่อยครับ มันก็มีวิธีของมันนะ นั่นดี เป็นไงบ้าง สนุกมากเลย ไง เฮ้ย เดี๋ยวจะกลับแล้วไปถ่ายรูปกันหน่อยปะเซลฟี่กันหน่อย เอาดิ อุ้ยเซราเธอใกล้เกินนะ ขออยู่ตรงกลางได้ปะ ฮะ ได้ดิ ไอวี่ช่วยละ ไอวี่ยอมรับในตัวของลูนละ ไหนเช็ครูปหน่อยอยากไปถ่ายตรงนู้นด้วยอ่ะ ได้ดิ มึง มึงดูแลตัวเองได้แล้วดิ ฮะ ก็ถ้ามึงจะเอาสตาร์ไปดูแลด้วยคน ก็คงไม่ยากปะ ไอ้วีรู้แล้วเหรอ จะแอบคบกันเนี่ยก็ให้มันเนียนๆหน่อยดิ คือเราไม่ได้ตั้งใจปิดบังไอวี่อย่างนั้นนะ แต่ว่าคือ ฝากสไตล์ด้วยนะ แมนๆมากเลยอ่ะฉันชอบไอวี่มาก เป็นคาแรคเตอร์ที่รู้ว่าตัวเอง แต่ เป็นใคร ถ้ามึงทำให้สตาร์เสียใจเนี่ย มึงตายแน่ ขอบคุณมากนะมึง อยู่ประตูบ้าน มาช่วยกูต่อวันเนี้ย ถ้ากูไม่ได้มึงกูไม่รู้ว่าจะต่อเสร็จเมื่อไหร่อะ ไม่เป็นไรพี่ แค่ผมได้แอบเอาผมใส่เข้าไปในประสาทพี่อะผมก็พอใจแล้ว ฮะ กล่องเนี้ยมันเป็นเหมือนกล่องเก็บความทรงจำเว้ยจำได้ทั้งความรู้สึก และคนที่กูต่อด้วย งั้นชิ้นนี้ก็ทำให้พี่คิดถึงผมมันดิ ก็ไอเลโก้พ่อมดนั่นไงเหมือนผมปะ อ๋อ เออ ทำไมอะพี่คิดว่าอะไร เปล่า โอเค งั้นผมไปก่อนนะ ชวนเขานอนนี่สิวันเนี้ย เออมึง ถ้าเข้าวหลังมึงอยากกลับมาเล่นอีกอ่ะ มึงก็บอกข้างหน้าว่ามึงมาหากู มาหาจิโว จีฟอ ชื่ออะไรนะ จูเวน จีเวล ชื่อแปลกอะจีเวล โอเค งั้นผมไปก่อนนะพี่จีเวล พี่ก็เข้าบ้านได้แล้ว เดี๋ยวซื้อพวกกุญแจใหม่เขาปะเนี่ยโอ๊ยไม่มีเหมือนกันน่ะ ไอ้วี่ทำไมมึงไม่ให้เขาไปส่งหน้าบ้านวะ แล้วมึงจะตามมันทำไม อ๋อก็กูเห็นมึงแปลกๆอ่ะ ก็เลยตามมาดู เป็นไรเนี่ย เปล่า ไข่ไปจี้เส้นโดนเข้าอะเนี่ย ถึงให้มาเดินกินลมชมดาวเนี่ย
นั่นดิ ได้มองดาวจากที่ไกลๆแบบนี้มันก็ดีเหมือนกัน แล้วปกติมันไม่ได้ไกลแบบนี้อยู่แล้วอ่ะมึง ปกติมันก็ไกลมาตลอดนั่นแหละ เอ้า ไอวี่ นี่มึง อย่าไปแตะกู อะไรยิ้มอะไร ไม่ได้ยิ้ม นี่จริงๆ เราไม่ต้องมาส่งก็ได้นะ ไม่ได้ เพราะวันนี้ลูนเก่งมาก หรอ เรื่องไหนอ่ะ ก็ เธอมันแซ่บจริงๆลุน ที่ลูนจัดการคนที่มายุ่งกับเราไง อืมจริงๆ เราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกเฮ้ยก็นึกว่าเรื่องเงิน ฮะ นึกว่าเรื่องจูบเก่ง ไม่มีอะไร เรื่องอะไร ลืมแล้วอะ ลูน หึ อย่าให้เราดูนะ ก็เนี่ยครับ เรื่องนี้ เดี๋ยวนี้เก่งเกินไปแล้วนะ หยุดเลย แต่จะว่าไปเวลาสตาร์ดุก็น่ากลัวเหมือนกันนะ พี่เห็นน่ากลัวเลย น่ารักจะตาย เห็นไหม ไม่ดุไม่กัด ไม่น่ากลัวด้วย โอเค เชื่อ ตายแล้ว เชื่อ โพสิชันนี้ฉันแบบโพแฟนมากอ่ะ ไปไหน ไปนอน พอดีเป็นโพลูก จะไปจริง ถ้าได้คุณนายคิส ไป เดี๋ยวไม่ได้ไปนอน โอเค กลับไปดีนะ ไปละ ใครทาย ถ้ามิวจะขอถ่ายรูปกับพี่รุนได้ไหมหนูเริ่มห่วงรุนแล้วอะ ก็มีแค่สตาร์คนเดียวเท่านั้นเลยละที่เห็นเราแบบนี้ ทำไมมึงไม่ลองเปิดใจคุยกันนะ ถ้ากูเป็นแฟนกับนานานะกูกับนานาไม่รู้เรื่องหรอกแต่ถ้าเป็นมึงอ่ะ มึงแค่ไปกินข้าวกับกูนิดเดียวเองอะ พี่อะไรมันก็ง่ายหมดพี่เคยพยายามทำอะไรบ้างปะแค่คนแปลกหน้ามันก็ดีอยู่แล้ว เรากลับมาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันได้ไหม มันจะง่ายได้ยังไงเนาะ ความรักเนี่ยมันเพิ่งครึ่งทางเนาะ มันเหลือ5 ตอนเนาะ มันจะเป็นง่ายได้ยังไง ไม่รู้ใครแอบถ่ายอาจจะเป็นนานะก็ได้ อาจจะเป็นน้องที่ชื่อมิวคนใหม่ก็ได้นะ เพราะคนใหม่เนี่ย คนที่เล่นก็คือน้องพรีมนัทนิชาที่เขาออกคอนเสิร์ตนะครับผม Gemini Force Run the World คอนเสิร์ตล่าสุดเนี่ยเขาเล่นเรื่องนี้ด้วยเขาเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งเหมือนกันเป็นตัวละครใหม่ ที่จะเข้ามาช่วงกลางเรื่อง ก็อาจจะเป็นคนที่อยากจะเข้ามาจีบลูนนะครับผมสนใจลูนแล้วก็มันเหมือนแบบทั้งดวงจันทร์และดวงดาวนี่มีแต่คนสนใจเนาะเซรานี่ลูนนี่มีทั้งอะไรเซราสตาร์น้องมิวนะฮะส่วนสตาร์เนี่ยก็มีทั้งอะไรไวท์ลูนแล้วก็มีน้องไอวี่อ่ะแต่ละคนนะครับผม
แต่เราไม่แน่ใจว่าใครถ่ายรูปเนาะไม่รู้เหมือนกันส่วนไว้เนี่ยเดี๋ยวนานนะจะแบบจะจีบไว้ใช่ปะถ้าดูทรงแบบนี้แล้วเนี่ย6 คน3 คู่แน่เลยอะน่าจะเป็นแบบลูนกับสตาร์ไว้กับไอวี่นะแล้วก็ตัวของน้องแทนกับน้องจีเวล3 คู่น่าจะเป็นแบบนี้เพราะไม่งั้นก็สงสารไว้กับไอวี่เหมือนกันเนาะที่แบบไม่มีคู่อะถ้าอย่างนั้นน่ะเพราะคิดว่าไว้เขาคงไม่ได้คู่กับใครอะเพราะว่าคนที่ชื่อมิวกับคนที่ชื่อนานาก็คงไม่ได้เป็นแบบเป็นตัวเอกที่จะมาคู่กับตัวละครหลักอยู่แล้วดูจากบทแล้วเนี่ยเหมือนนานาก็จะเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะเป็นแบบเป็นคนสองด้านอะด้านหนึ่งก็ทำดีใส่อีกด้านหนึ่งก็ร้ายใส่อะไรเงี้ยแบบร้ายๆเนี่ยเก็บเอาไว้ถ้าเป็นร้ายเงียบอะไรเงี้ยคนก็ดูไม่น่าเป็นคนที่จะมาคบได้อยู่แล้วส่วนคาแรคเตอร์อย่างแบบมิวก็ดูเข้ามาแบบมีอเจนดาแปลกๆเพราะฉะนั้นคิดว่าเขาไม่ใช่ก็มันมีประโยชน์ด้วยเหมือนที่ไวพูดกับตัวกับไอวี่ว่าก็ถ้าจะคบกับใครสักคนหนึ่งก็คบกับไอวี่ก็จะสบายใจกว่าก็เป็นไปได้แมนคุยกันก็อาจจะเป็นไว้กับไอวี่ก็ได้ใครจะไปรู้นะตกล่องปล่องชิ้นอ่ะแต่ EP นี้นะครับผมความสัมพันธ์ของตัวลูนกับตัวสตาร์เนี่ยมันเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่ยังบอกใครไม่ได้เลยมันก็คือตามชื่อเรื่องคือความลับในคืนฤดูร้อนเนาะเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนของกลางคืนพระจันทร์แล้วก็สตาร์พระจันทร์กับสตาร์เนี่ยเป็นตัวแทนในทางแบบจริงๆในทางทาโร่สตาร์แล้วก็เดอะมูนเนี่ยมันก็เป็นตัวแทนของภาพที่อยู่ตอนกลางคืนอยู่แล้วเป็นตัวแทนของสิ่งที่มันปกปิดเอาไว้สิ่งที่มันพูดออกไปไม่ได้สิ่งที่มันต้องเก็บงำไว้เป็นความลับสิ่งที่มันดูคลุมเครือสิ่งที่มันเหมือนกับมีทั้งข้างขึ้นข้างแรมมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่มองเห็นได้ชัดเจนนอกจากต้องได้รับแสงคนอื่นสะท้อนกลับมาถึงจะเห็นชัดเจนมันเป็นสิ่งที่ไม่มีแสงในตัวเองแต่มันมีแสงแล้วมันดูสวยงามเพราะว่ามันสะท้อนมาจากคนอื่นเป็นคนบอกว่าเขาสวยงามคนอื่นเป็นคนบอกว่าเขาดูดีมันคือสิ่งที่คนอื่นพูดต่อๆกันมาว่าเขาเป็นแบบนั้นแม้เขาจะดูดีแค่ไหนก็ตามแต่มันไม่ถูกฉายออกมามันถูกอยู่ในมุมมืดมันอยู่ในมุมต่างๆแต่มันจะสว่างก็ต่อเมื่อมีคนพูดถึงเขามีแสงส่งกระทบเขามีสปอตไลท์ยิงใส่เขาเพราะฉะนั้นพอเขาทำตัวเงียบเขาทำตัวที่ไม่ให้ใครรู้เขาทำตัวที่ไม่พูดถึงใครไม่กระทบถึงใครมันก็กลายเป็นเหมือนความลับที่มันถูกปิดเอาไว้เป็นตัวแทนของกลางคืนที่มันบอกใครไม่ได้มีแค่ยามกลางคืนเท่านั้นถึงจะเห็นพวกเขาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ตามชื่อเรื่องจริงๆนะฮะก็คือสิ่งที่เป็นความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่มันคือความลับที่มันต้องเก็บซ่อนไว้แล้วมันก็อยู่คู่กันซะด้วยคือพระจันทร์กับดวงดาวพระจันทร์กับดวงดาวก็อยู่คู่กันบนท้องฟ้าด้วยในยามค่ำคืนทีนี้พอความรักที่มันต้องปิดเนี่ยมันปิดกับใครบ้างปิดกับไว้ที่ต้องปิดกับไว้เพราะอะไรเพราะไว้ยังรู้สึกดีกับตัวของสตาร์อยู่ตัวของรูทเองก็ยังไม่กล้าบอกออกไปส่วนของไอวี่เนี่ยก็ยังไม่กล้าบอกออกไปเพราะว่าสตาร์รู้มาตลอดว่าไอวี่ชอบสตาร์ตั้งแต่2 ปีที่แล้วแหละที่เขียนเสื้อเนาะเพราะฉะนั้นตัวของสตาร์เองก็ยังรู้สึกว่ากลัวจะแบบเสียเพื่อนไปกลัวไอวี่จะเสียความรู้สึกแต่จริงๆอ่ะมันก็เป็นมุมของเวลาสตาร์มองก็บอกแบบนั้นนะเขามองในมุมของคนเสียความกลัวว่าไอวี่เสียความรู้สึกทีเนี้ยไอวี่เนี่ยเป็นคนเข้าใจโลกมากๆเลยและเป็นคนเข้าใจว่าตัวเองต้องทำตัวหรือวางตัวยังไงถ้าไอวี่เป็นคนไม่เข้าใจนะการที่สตาร์ไม่บอกอ่ะไอวี่โกรธนะแล้วพอโกรธอ่ะก็อาจจะกลายเป็นคบกันเป็นเพื่อนไม่ได้หรืออาจจะกลายเป็นเพื่อนทะเลาะกันก็ได้นะยิ่งรู้สึกตัวเองชอบเขาอยู่แล้วด้วยอ่ะมันเหมือนโดนหักหลังมันรู้สึกว่าเหมือนกับทำไมฉันไม่ใช่คนสนิทอีกต่อไปแล้วหรอเพราะมันมีความที่เหมือนอยากจะเอาชนะอยากจะเป็นแฟนผสมปนเปกันมันทำให้เขาอ่ะอาจจะกลายเป็นว่าเขาไม่ยอมรับในสิ่งที่สตาร์ปกปิดหรือปิดบังเขาก็ได้แต่เผอิญว่าไอวี่เป็นคนเข้าใจโลกมากๆการที่เขาเข้าใจได้ขนาดนี้เพราะว่าตัวสตาร์ได้พยายามจะกีดกันหรือผลักเขาออกไปจากวงที่เป็นแฟนอยู่แล้วก็คือต้องการให้คงความเป็นเพื่อนกันไว้โดยการที่เหมือนกับว่าการที่เธอจะบอกชอบฉันก็พยายามจะบ่ายเบี่ยงหรือเลี่ยงไปในทางอื่นสิ่งนี้มันทำให้ตัวของไอวี่เองก็รับรู้ไกลๆแหละว่าฉันก็คงถูกตีเส้นไว้แค่เพื่อนฉันคงไม่กล้าก้าวข้ามผ่านเส้นความเป็นเพื่อนไปอีกแล้วอย่างเงี้ยซึ่งตรงนั้นมันทำให้ตัวไอวี่เขาก็เข้าใจแต่ก็คือในความเป็นเพื่อนที่ไม่มีความชอบอยู่ลึกๆเนี่ยที่มันต้องเก็บเอาไว้มันก็ยังเป็นห่วงสตาร์อยู่แล้วก็รู้สึกว่าถ้าสตาร์จะไปชอบใครสักคนหนึ่งอ่ะก็ขอให้เป็นคนดีๆที่ฉันรู้สึกฉันไว้ใจแล้วกันซึ่งตอนแรกไอวี่แกไม่รู้หรอกนะว่าคบกับลูนถูกปะแต่ก็เผอิญว่าก็ไปโป๊ะแตกกันที่ร้านขายเสื้อไอชุดว่ายน้ำตัวไอวี่เห็นวันนั้นก็รู้แล้วแหละแต่ไอวี่ก็ยังไม่ได้จับผิดหรือบอกออกไปแต่ก็เห็นความแบบคอยจับโป๊ะ2 คนเนี่ยว่าเป็นยังไงแล้วก็เห็นว่า2 คนมันอยู่ติดกันตลอดเลยก็เลยมีการไปคุยกับตัวของลูนว่าแบบเธอแบบมันน่าไว้ใจหรือเธอมันปกป้องซาได้จริงหรือเปล่ามันเป็นคำท้าทายแต่พอเห็นจากที่
ตัวของรูนปกป้องสตาร์ได้จากกับหนุ่มผู้ชาย3คนที่จะเข้ามาทำเป็นแบบต้อแตะหรือจีบตัวสตาร์อย่างเงี้ยก็เป็นการแบบหาตัวเอาตัวรอดโดยการเหมือนกับไม่ต้องต่อยตีเนาะแต่เป็นการเอาตัวรอดที่ชาญฉลาดทางหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยพอทำแบบนั้นปุ๊บเนี่ยก็ถึงว่าเธอก็ดูแลตัวเองได้เนาะแล้วเธอก็น่าจะดูแลสตาร์ได้ดีด้วยแล้วสตาร์ก็ดูแฮปปี้กับการอยู่กับเธอด้วยแล้วก็ดูปกป้องได้ดูเป็นคนที่ผู้ชายที่ไว้ใจได้วางใจได้แล้วว่าไอวี่พอรู้ว่าเป็นรูนอ่ะส่วนจริงๆมันก็ลึกๆก็ไอวี่รู้จักนิสัยรูนประมาณนึงอยู่แล้วก็พอจะรับรูนได้อยู่แล้วแหละแต่แค่รู้สึกว่าแล้วรูนมันจะดูแลตัวเองได้ดีหรือเปล่าถ้ามันดูแลตัวเองไม่ได้แล้วมันจะดูแลสตาร์ได้ยังไงแต่พอเห็นวันนี้ก็รู้สึกว่าโอเคมันดูแลตัวเองได้ก็เลยคิดว่านั่นดูแลสตาร์ได้ก็เลยยอมปล่อยตอนจบก็เลยบอกว่าดูแลตัวเองได้ดีแล้วนี่ก็ฝากดูแลสตาร์ด้วยละกันแล้วหวังว่าเธอจะแบบดูแลเขาอย่างดีรู้สึกว่าเขาเป็นรูนแล้วก็ไว้ใจแต่มันพูดไปมันก็พูดด้วยความแบบแมนๆแหละว่าฉันยอมเนาะแต่ลึกๆข้างในมันยังแบบฉันยังไม่เคยมีโอกาสได้บอกรักสตาร์สักคำเลยแล้ววันนี้ฉันก็ต้องยอมรับแล้วว่าคนที่ฉันชอบมันได้จากฉันไปแล้วและฉันก็เปิดทางให้เขาฉันชอบจังหวะตอนที่เหมือนกับเซราพยายามจะถ่ายรูปแล้วตัวของไอวี่ก็มาแทรกกลางเลยคือเขาก็ช่วยรูนนะเขาก็ยอมรับว่ารูนก็คือคนหนึ่งที่สตาร์รักแล้วก็ยอมที่จะให้รู้สึกว่าคนเนี้ยเหมาะสมกับตัวสตาร์แล้วตัวเองก็ไม่เข้าไปขัดขวางหรืออะไรด้วยแล้วก็ยอมรับอย่างเข้าใจแล้วก็เก็บมาร้องไห้ชอบประโยคที่เขาบอกว่ามองบนท้องฟ้าแล้วเห็นดวงดาวแล้วก็ไม่เคยเห็นดวงดาวห่างไกลขนาดนี้เลยเพราะว่าเขาเปรียบเปรยดวงดาวบนท้องฟ้าเหมือนดวงดาวที่อยู่ใกล้กับเขาคนที่เคยอยู่กับเขาตลอดไปทำกิจกรรมด้วยกันตลอดแต่วันนี้มันไกลออกไปจากเขาแล้วเขาไม่ได้เป็นที่จำเป็นกับสตาร์อีกแล้วเขาไม่จำเป็นต้องเป็นที่พักพิงให้สตาร์อีกแล้วในเวลานี้เขาไม่ได้อยู่ใกล้สตาร์ทุกวันเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วเพราะสตาร์อยู่ใกล้กับรูนแล้วอย่างเงี้ยวันนี้สตาร์ดวงดาวมีพระจันทร์เคียงข้างแล้วฉันไม่จำเป็นต้องไปยืนข้างดวงดาวอีกแล้วฉันแค่ถอยห่างออกมาแล้วดูสตาร์บนท้องฟ้าดูดวงดาวบนท้องฟ้าที่มันสวยงามกว่าทุกๆวันแต่เป็นความสวยงามที่มันอยู่ห่างจากเดิมมากๆเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าเขาก็คิดมาแล้วแหละทำใจมาหนึ่งแล้วแต่คำว่าทำใจมันก็คือเสียใจอยู่ดีนะฮะมันก็ทำให้เขารู้สึกว่าแบบฉันก็ร้องไห้เสียใจจนไวก็งงเหมือนกันว่าเสียใจเพราะอะไรซึ่งไวก็ยังไม่รู้เรื่องนะว่าตกลงแล้ว2คนนี้คบกันแล้วอะไรเงี้ยต้องรอดูว่า EP หน้าจะเป็นยังไงนะครับผมทีนี้พอมาถึงความสัมพันธ์ของตัวสตาร์กับตัวของลูนก็พัฒนาไปเร็วมากด้วยความที่2คนเป็นแฟนกันแอบคบกันอยู่ในฤดูร้อนแต่ก็น่าจะได้คุยกันทุกวันมีความแบบว่าคุยกันงุ้งงี้พิมพ์แชทนู่นนี่นั่นหากันตลอดนะครับผมแล้วถึงความรักพัฒนาไปอย่างเร็วในจังหวะ EP นี้ด้วยที่มาเที่ยวสวนน้ำด้วยกันแล้วก็เหมือนกับมีความหึงหวงกันแล้วก็รู้สึกว่าการที่จะการันตีว่าฉันรักเธอจริงๆก็คือการทำน้ำลงไปแล้วก็จูบปากกันจริงๆก็ถ้าพูดถึงเรื่องความเป็นคอนเซนต์ก็คือไม่ได้มีการขอคอนเซนต์กันก่อนเนาะว่าฉันจะจูบปากเธอนะฉันจะทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เธอนะแต่มันเป็นจังหวะที่การดึงลงไปในใต้น้ำแล้วจูบปากเนี่ยบางทีมันคิดได้2แง่เหมือนกันนะว่าบางคนเขาอาจจะรู้สึกไม่โอเคแต่ด้วยความสตาร์ไงเขารักลูนมากลูนก็รักสตาร์มากคือมันก็เป็นจังหวะแหละมันขึ้นกับคู่ว่าคู่ไหนคู่นึงเนาะบางทีการกระทำแบบนี้มันดูเป็นการที่ไม่ขอคอนเซนต์มันก็ดูไม่ดีแต่ในบางจังหวะที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่จำเป็นต้องให้คอนเซนต์ผ่านการพูดนี่มันเป็นการให้คอนเซนต์ผ่านเหมือนกับภาษากายbody language ต่างๆสายตาคำพูดต่างๆคำพูดมันอาจจะไม่จำเป็นแบบนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นการที่คุณดึงลงไปแล้วทำแบบนี้แล้วเขาไม่รู้สึกโกรธหรืออะไรมันก็หมายความว่าจริงๆเขาก็ยินยอมให้มันมีการจูบต่อไปได้เหมือนกันก็แสดงว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องมีคอนเซนต์มันก็คือคอนเซนต์ไกลๆแหละที่ตัวสตาร์เองก็ยินยอมเหมือนกันโอเคเพราะฉะนั้นที่ต้องพูดต้องพูดไปก่อนเพราะบางคนอาจจะคิดเรื่องของคอนเซนต์เนาะหมายถึงมาขอก่อนทำแบบนี้ได้ยังไงโอเคแต่คือดึงลงไปแล้วไปจูบกันทั้ง2คนยินยอมแล้วก็จูบกันใต้น้ำก็เป็นซีนที่โรแมนติกมากๆแล้วก็ยาวพอสมควรเลยมัน30 กว่าวิ40 วิแล้วทำให้เห็นว่าฉันมั่นใจได้นะว่าฉันรักเธอจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นพอมันเหมือนเป็นการแบบละลายน้ำแข็งเนาะ break the ice เนาะก็พอกลับบ้านปุ๊บก็โอนเลยจุ๊บลาหอมแก้มลาก่อนอันนี้คงไม่มีอะไรเงี้ยพอมีการจูบนี้ใต้น้ำปุ๊บก็เลยกล้าแล้วเพราะว่ามันเหมือนกับเราละลายพฤติกรรมไปแล้วว่าอุ๊ยถ้าจูบตรงใต้น้ำอย่างนั้นได้แสดงว่าจุ๊บลาก็ทำได้หอมแก้มก็ทำได้ก็ทำให้2คนรู้สึกว่ามันพัฒนาความสัมพันธ์ไปในมากขึ้นแบบเรารู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่ทำให้รู้สึกตัวละครมันลึกซึ้งมากขึ้นแล้วมากกว่าคำที่ว่าเป็นความรักเฉยๆแล้วมันเป็นความรักที่รู้สึกว่ามันแนบแน่นมากขึ้นเพราะการจูบมันช่วยได้เยอะเหมือนกันแต่ทีนี้แหละสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ารู้สึกว่าตัวของลูนนี้มันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเนาะมันก็มีความเป็นแบบว่าดูเป็น introvert เงียบๆแต่เขาก็มีความแอบแซบอยู่ข้างในนะจ๊ะเขามีแอบความร้ายๆแบดบอยอยู่เบาๆนะจ๊ะมาทำอะไรแบบดูเห็นว่าก้มลงไปใต้น้ำจูบไม่มีใครเห็นหรอก
อะไรอย่างนี้มีความแบบหลบเท่ๆมีความอารมณ์แบบว่าจุ๊บเขาขอแบบส่งไนท์คิสก่อนจะแยกจากกันคือไม่ธรรมดาแล้วความเล่นหูเล่นตาของภูวินนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยครับผมคือรู้สึกว่าคิดแบบเอ้ยเธอมันมีเสน่ห์อยู่นะนี่เป็นแบบโพแฟนได้แล้วเขาคำหยาบหน่อยก็โพผัวคือมันมีความเป็นโพสิชันแบบนั้นปกติดูมันโพลูกแต่วันนี้โอ้ภูวินไม่ธรรมดาเลยจ้ะฟิลแฟนมากเลยอ่ะคือรู้สึกแบบเธอไม่เคยเห็นภูวินทรงนี้แล้วเขาเล่นได้เท่มากเขาเล่นได้แบบดูแบบหล่ออะเล่นได้แบบเป็นพระเอกมากๆอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกคือแบบโหไม่ธรรมดาเลยจ้ะน้องน้อยน้องเราลูกเราโตแล้วตั้งแต่ปลาวันฟ้าเราเนี่ยดูเป็นโพลูกมาตลอดตอนนี้น้องเขาโตแล้วลูกเขาโตแล้วลูกเราเป็นหนุ่มแบบว่าโลเว่แล้วคือแบบมันเป็นแบบเฮ้ยอ่ะก็ความรู้สึกคือเมื่อกี้ดูแล้วก็แบบแอบจิกแขนไปนิดนึงคือก็โอ้คือน้องมีเสน่ห์มากแล้วก็ภูวินมีเสน่ห์มากแล้วพอเล่นกับน้องตัวของน้องป่านเนี่ยรู้สึกว่าแบบเล่นได้น่ารักมากเล่นได้ดีมากๆด้วยฟิลแฟนมากจริงๆรู้สึกว่าเล่นเก่งแล้วภูวินดูเท่อะดูแบบปกป้องได้แล้วมันก็ดูแบบแอบร้ายๆมันแบบเป็น introvert ก็จริงนะแต่ฉันแอบแซบไม่บอกใคร feeling แบบนี้นะน่ารักดีก็ถือว่าตัวละครก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปทีนี้พอเวลาความสัมพันธ์พัฒนาไปเนี่ยมันจะมีอุปสรรคเข้ามามันจะกระเทาะได้ยากขึ้นแต่มันจะกระเทาะได้ง่ายจากความไม่ไว้ใจกันเรื่องของความไว้ใจอาจจะไม่ได้พิสูจน์ตรงนั้นเดี๋ยวต้องรอดูต่อไปว่ามันจะพิสูจน์ยังไงต่อไปในคู่นี้เนาะอย่างที่ถ้ามาคุยกันถกกันเรื่องของการที่ว่าการไม่บอกเพื่อนอย่างไว้หรือว่าไอวี่นี่ทำมาถูกต้องไหมแล้วว่ามันมีทั้งผิดและถูกคือเราบอกไม่ได้หรอกว่ามันจะผิดหรือถูกยังไงเนี่ยมันขึ้นกับสถานการณ์ของแต่ละคนอะไรเงี้ยแต่สำหรับเราสถานการณ์แบบเนี้ยจริงๆแล้วการบอกไอวี่ไว้อาจจะเป็นเรื่องดีกว่าด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไงว่าไอวี่เขาจะแบบรับได้หรือเปล่าก็เข้าใจในมุมของสตาร์คือต่างคนมันต่างคิดในมุมของตัวเองเขาคิดแทนกันเพราะรู้สนิทกันมาก่อนเนาะก็รู้ว่าอีกคนจะคิดแบบไหนเงี้ยแต่บางทีเขาก็ลืมนึกไปว่าจริงๆแล้วว่าไอวี่คือคนที่น่าจะเป็นคนที่ให้คำปรึกษาดีที่สุดแล้วก็ได้เป็นคนที่อยู่ใกล้ๆเขามากที่สุดอะถึงจะไม่ใช่เป็นแฟนก็จริงถึงรู้ว่าไอวี่ชอบเขาก็จริงแต่มันก็เป็นโพสิชันที่น่าจะควรบอกไอวี่เหมือนกันอย่างไว้เนี่ยมันไม่บอกมันเป็นไรแต่ไอวี่อย่างน้อยควรเราชอบน้องไว้ตรงนึงตรงที่ว่า EP เนี่ยมันทำให้เห็นเสน่ห์ของไว้กับไอวี่ขึ้นมาซึ่งมันจะสานพัฒนาต่อไปเป็นความเป็นคู่กันได้ตรงที่ว่ามาเจอกันในห้องเนาะที่โรงเรียนเนาะแล้วก็มาทำความสะอาดคนนึงกวาดคนนึงถูคุยกันปรับความเข้าใจกันปรับทุกข์กันมันก็เปิดมุมว่าให้ตัวของไวเข้าใจไอวี่มากขึ้นในหลายๆมุมแล้วยังมาเดินกลับด้วยกันตอนจบอีกก็เหมือนกับว่าทำให้ไวรู้สึกเป็นห่วงไอวี่แล้วเอามาซบไหล่หรือจะเป็นตอนที่เหมือนกับว่าหยิบกล่องของไอวี่ลงมาแล้วเอากล่องของไวขึ้นไปแทนให้รู้สึกว่าฉันก็เทคแคร์นะเห็นไอวี่ไม่สะดวกต้องมาต่อบันไดก็เลยดูแลให้มาอยู่ชั้นอีกชั้นนึงแล้วว่ามันเป็นจุดใบเล็กๆแหละว่าความสัมพันธ์ของสองคนนี้มันไปต่อได้แล้วมันจะไปต่อในรูปแบบที่มีความสัมพันธ์ที่เป็นแฟนกันได้มากขึ้นโอเคอีกคู่หนึ่งจีเวลกับแทนนะครับผมน้องริวกับจาวาคู่นี้ก็น่ารักเธอจะพั่มเพออะไรถึงเขาขนาดนั้นล่ะคุณพ่อมดน้อยเดินไปก็เจอเขาพอเวลาปิดเทอมมันฟุ้งซ่านมั้งกินข้าวก็เจอเขาดื่มน้ำก็เจอเขาอะไรขนาดนั้นสั่งน้ำเขามากินเลยดีกว่าสุดท้ายก็เขามาส่งน้ำจริงๆอาจจะให้คนงานบ้านนี้แล้วก็มาเจอกันพอดีนะฮะพอเจอกันพอดีเสร็จแล้วก็ได้ชวนเข้ามาต่อเลโก้แล้วก็ชอบความที่แบบต่ออยู่ในห้องแล้วก็มีเสียงว่ามันเป็นรูเดียวต้องยัดแรงๆสิอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคนที่ฟังข้างนอกคนฟังข้างนอกเขาแบบว่าคุณผู้ชายทำอะไรอยู่ในห้องคะอะไรอย่างงี้ แต่ก็คือต่อเลโก้กันแล้วก็ชอบความที่เหมือนกับว่าที่ต้องต่อเลโก้เพราะว่ามันเป็นของเล่นคนรวยแต่ก็คือฉันต่อรู้สึกว่าฉันแบบมันคือความทรงจำแล้วก็ทุกๆครั้งที่ต่อไปมันคือการที่เขาจำได้ว่าเขาต่อในช่วงเวลาไหนแล้วเขาต่อกับใครแล้วก็คือเหมือนกับว่าชอบความแบบความเร็วของน้องแทนมากว่าอย่างนี้ก็หมายถึงว่าพี่ก็จะจำผมรู้สึกกับเลโก้ตัวนี้งั้นผมขอเป็นพ่อมดนะอะไรอย่างนี้น่ารักดีเนาะซึ่งมันก็ทำให้มีจิตหัวใจของตัวของน้องจีเวลของเราเนี่ยต้องแบบว่าหวั่นไหวแน่นอนนะแต่ไม่แน่ใจว่าความเป็นพวงกุญแจคู่นี้มันจะส่งผลอะไรต่อไปหรือว่ามันจะมีการซื้อกุญแจใหม่ให้หรือว่ามันเป็นการเปรียบหรือว่าต่อไปนี้เขาจะชวนเข้ามาในบ้านได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องรอดูต่อไปก่อนเลยแต่ดูทรงแล้วเนี่ยดูน้องจีเวลของเราเนี่ยดูจะติดคนนี้เป็นพิเศษนะจ๊ะแทบจะเหมือนกับถ้าขอให้เขาอยู่ได้ก็คงขอให้เขาอยู่แบบแหละแต่เขาต้องกลับบ้านไปนอนพัดลมตากแอร์ไม่มีแอร์ร้อนๆก่อนนะจ๊ะต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงเพราะดู EP หน้าตัวอย่างเหมือนกับว่าเหมือนตัวของแทนจะไม่เข้าใจจีเวลด้วยเหมือนจีเวลอาจจะเข้าไปลุกล้ำในชีวิตส่วนตัวของแทนมากเกินไปโดยที่เหมือนกับว่ามาทำไมมาลุกล้ำทำไมอะไรเงี้ยเพราะมันมีประโยชน์ที่เหมือนกับว่าลุงนี้เราเป็นแค่
แค่คนรู้จักกันหรือคนที่เคยเจอหน้ากันก็พอนะไม่ต้องเป็นคนสนิทกันต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปกับคู่นี้เนาะมันคงไม่ง่ายนักหรอกมันเพิ่ง EP 5คู่หลักเขายังไม่ได้แบบว่าเพิ่งผ่านโรแมนติกไปเองนะคะตัวของคู่แบบว่าอย่างจีเวลกับแทนก็ต้องรอนิดนึงมันจะมาเทนที EP 5ไม่ได้มันต้อง EP 6ก่อนอุปสรรคก่อนแล้ว EP 7จะได้รักกันก็ได้ก็เป็นข้อดีนะของการที่มีแผลที่เท้าจะไปสวนน้ำกับเพื่อนก็ได้มาอยู่กับคนที่ตัวเองชอบโอเคประมาณนี้ครับผมกับ Summer Night ครับผมความลับในคืนฤดูร้อน EP ที่5นะครับขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามที่เสียงของทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย